มาครับเพื่อนๆครับมาแซ่บๆกันคือเก่าครับผมครับตำมักทั่วเอาดิ หลังจากมีเวลาเห็นคลิปหลายบื้อหลายมาตำมักทั่วเด้อมีมะแข้งแคบหมูแล้วก็ปิ้งหมูเนี่ยหมูสองไม้ผักกาดกรอบผักกาดหินมาแซ่บๆกับเจจิครับว้าวหลายจัดมือแหละอย่างแซ่บแซ่บๆกันครับจำเขือเปาะจะคือเก่าเนาะลูกเขา3 ทุ่มแล้วส่วนเงาครึ่งเลยยำเลยผมสำหรับเปลือกมะนาวแซ่บมากถ่ายรูปกันเลยโอเคกินได้ขอเติบไม่หรอสำนีอ่ะไปแล้ว